การวิจัยเป็นกระบวนการของการศึกษาตัวแปรจะสังเกตได้ว่าการวิจัยทุกเรื่องจะต้องเกี่ยวข้องกับตัวแปรอย่างน้อยที่สุด1ตัวการคัดเลือกตัวแปรที่น่าสนใจซึ่งสอดคล้องกับประเด็นปัญหาการวิจัยจะต้องอาศัยความรอบรู้ในเนื้อเรื่องที่ศึกษาและแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องการใช้วิจารณญาณในการคัดเลือกตัวแปรมาทำการศึกษาจะต้องทำอย่างมีโครงสร้างและทิศทางถ้าอาศัยเพียงสามัญสำนึกถือว่ายังไม่เพียงพอควรมีพื้นฐานของแนวคิดหรือทฤษฎีที่เชื่อถือได้เป็นหลักในการคัดเลือกตัวแปรเพื่อเลือกตัวแปรได้อย่างครอบคลุมตัวแปรจึงควรมีจำนวนที่เหมาะสมครอบคลุมกรอบแนวคิดหรือทฤษฎีสำคัญที่ใช้ในการวิจัยแต่ไม่ควรมีตัวแปรมากจนทำให้การวิจัยมีความสลับซับซ้อนมากเกินความจำเป็นดังตัวอย่างจากงานวิจัยต่อไปนี้งานวิจัยเรื่องผลของวิธีการสอนและระดับพื้นฐานความรู้เดิมที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1วัตถุประสงค์การวิจัยข้อ1เพื่อเปรียบเทียบผลของวิธีการสอนแบบบรรยายกับแบบสัมมนาที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ข้อ2เพื่อเปรียบเทียบผลของพื้นฐานความรู้เดิมระดับสูงกลางและต่ำที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ข้อ3เพื่อศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างวิธีการสอนกับระดับพื้นความรู้เดิมที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1สมมติฐานของการวิจัยข้อ1ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ที่สอนโดยวิธีบรรยายน่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนที่สอนโดยวิธีสัมมนาข้อ2ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ที่มีระดับพื้นความรู้เดิมในระดับสูงน่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนที่มีระดับพื้นความรู้คณิตศาสตร์เดิมในระดับกลางและต่ำตามลำดับข้อ3ไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างวิธีการสอนกับระดับพื้นความรู้เดิมต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1การวิจัยในเรื่องนี้ประกอบด้วยตัวแปรสำคัญและตัวคงที่ดังนี้ตัวคงที่คือระดับชั้นของนักเรียนหมายถึงนักเรียนทุกคนศึกษาอยู่ในระดับชั้นเดียวกันคือชั้นม.1 ตัวแปรในการวิจัยวิธีการสอนกลุ่มนักเรียนที่ศึกษาได้รับวิธีการสอนที่แตกต่างกันกลุ่มหนึ่งได้รับการสอนแบบบรรยายอีกกลุ่มหนึ่งได้รับวิธีการสอนแบบสัมมนาระดับพื้นความรู้เดิมกลุ่มนักเรียนที่ศึกษามีระดับพื้นความรู้เดิมทางคณิตศาสตร์แตกต่างกัน3ระดับได้แก่ระดับสูงกลางและต่ำผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์นักเรียนแต่ละคนคาดว่าจะมีคะแนนผลการเรียนคณิตศาสตร์แปรไปต่างกันเราลองมาพิจารณาการจัดประเภทของตัวแปรตามตัวอย่างจากการวิจัยนี้วิธีการสอนระดับพื้นความรู้และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่างเป็นตัวแปรถ้าพิจารณาทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างวิธีการสอนกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามชื่อเรื่องของการวิจัยน่าจะอยู่ในทิศทางทำนองว่าวิธีการสอนส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนซึ่งตัวแปรอิสระมีผลต่อตัวแปรตามค่าหรือคุณลักษณะของตัวแปรอิสระจึงมีส่วนกำหนดค่าของตัวแปรตามหรือกล่าวได้ว่าค่าของตัวแปรตามผันแปรตามค่าหรือคุณลักษณะของตัวแปรอิสระดังนั้นวิธีการสอนและระดับพื้นความรู้เดิมต่างเป็นตัวแปรอิสระโดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นตัวแปรตามถ้านำการสอนทั้ง2วิธีไปทดลองใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ที่มีระดับพื้นความรู้เดิมแตกต่างกันทั้งชายและหญิงในโรงเรียนเดียวกันโดยผู้สอนคนเดียวกัน
ตัวแปรอิสระที่สนใจได้แก่วิธีสอนและระดับพื้นความรู้เดิมของผู้เรียนตัวคงที่ได้แก่ระดับชั้นโรงเรียนและผู้สอนส่วนตัวแปรตามได้แก่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนซึ่งเป็นผลการเรียนที่ถูกวัดหลังจากการสอนได้สิ้นสุดลงเนื่องจากมีสมมติฐานว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจะสูงต่ำแตกต่างกันเพียงไรเป็นผลเนื่องมาจากวิธีการสอนที่นักเรียนได้รับและระดับความรู้เดิมที่แตกต่างกันของผู้เรียนนอกจากการจำแนกการวิจัยเป็นประเภทใหญ่ๆตามตัวแปรอิสระและตัวแปรตามแล้วเพื่อความละเอียดรอบคอบในการวิจัยและการสรุปผลให้มีความตรงภายในจึงควรพิจารณาตัวแปรต่างๆให้มีความรัดกุมยิ่งขึ้นโดยพิจารณาถึงตัวแปรเกินหรือ extraneous variable เป็นตัวแปรที่สามารถจำแนกเป็นตัวแปรทางกายภาพเช่นเพศอายุของผู้เรียนเพศอายุของผู้สอนตัวแปรลักษณะสิ่งแวดล้อมได้แก่ประเภทของโรงเรียนและขนาดของโรงเรียนส่วนตัวแปรสอดแทรกได้แก่ทัศนคติต่อการเรียนแรงจูงใจต่อการเรียนรูปแบบการเรียนบรรยากาศทางวิชาการความเป็นผู้นำของผู้อำนวยการโรงเรียนจึงจำเป็นต้องควบคุมตัวแปรเกินเหล่านี้เนื่องจากอาจมีผลต่อตัวแปรตามได้ขอยกตัวอย่างของการกำหนดตัวแปรในการวิจัยอีกหนึ่งเรื่องคือผลของการใช้วิธีวงจรการเรียนรู้ในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ที่มีต่อสัมฤทธิผลและพฤติกรรมการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยเรื่องนี้ประกอบด้วยตัวแปรจัดกระทำหรือตัวแปรอิสระคือวิธีการสอนวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยการสอนโดยใช้วิธีวงจรการเรียนรู้และการเรียนการสอนแบบปกติตัวแปรตามในงานวิจัยเรื่องนี้ผู้วิจัยศึกษา4ตัวคือพฤติกรรมการเรียนวิทยาศาสตร์มโนทัศน์เกี่ยวกับเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์การให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ส่วนตัวแปรที่ผู้วิจัยควบคุมให้เหมือนกันทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมเพื่อไม่ให้มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามมีดังนี้ระดับความสามารถทางการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนก่อนเรียนเนื้อหาวิชาและจำนวนเรื่องที่ใช้สอนในกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมจะเป็นเนื้อหาเดียวกันและจำนวนเรื่องเท่ากันตลอดการทดลองครูผู้สอนซึ่งผู้วิจัยเป็นผู้สอนด้วยตนเองทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมในทุกระดับชั้นระยะเวลาที่สอนจำนวนคาบที่ใช้ในการสอนเนื้อหาที่สอนแต่ละคาบจะเท่ากันทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนอกจากนี้ผู้วิจัยยังควบคุมสิ่งแวดล้อมที่อาจรบกวนบรรยากาศในการจัดการเรียนเช่นเสียงรบกวนมีการจัดการเรียนการสอนในช่วงเช้าเพื่อไม่ให้นักเรียนเกิดความอ่อนล้าจากการเรียนวิชาอื่นจากที่กล่าวมาทั้งหมดจึงสรุปได้ว่าการวิจัยมีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระและตัวแปรตามเพื่อให้ผลการวิจัยมีความถูกต้องแม่นตรงและเชื่อถือได้จึงต้องมีการควบคุมตัวแปรที่มีผลกระทบต่อข้อสรุปของการวิจัยด้วยการขจัดตัวแปรเกินตัวแปรสอดแทรกลดความคลาดเคลื่อนต่างๆของการวิจัยอันจะมีผลกระทบต่อข้อสรุปของผลการวิจัยค่ะ